Stazione di La Spezia Centrale ขอต้อนรับสู่เช้าวันใหม่ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นเมืองที่ 4 ของชิงเควเทเรเมืองนี้ชื่อว่าคอนนิเกลียก็อาจจะมีทิปนิดนึงเวลาดูตารางรถไฟบางคันมันไม่ได้จอดทุกเมือง มันเลยทำให้เราผิดแผนนิดหน่อย เพราะว่าแผนของเราวันนี้เราจะเดินเทรคกิ้งจากเมืองเวนัสซามาคอนนิเกลียแต่ตอนนี้ด้วยความที่ขึ้นรถไฟผิดเราก็เลยต้องนั่งจากคอนนิเกลียเราก็เลยต้องเดินจากคอนนิเกลียย้อนกลับไปที่เวนัสซาแล้วก็เมืองนี้มีความพิเศษกว่าเมืองอื่นเพราะว่าเมืองนี้ต้องนั่งรถบัสต่อจากสถานีรถไฟเพื่อที่จะไปเข้าเมืองแล้วก็เป็นเมืองเดียวที่คราวที่แล้วที่เรามาแล้วเราไม่ได้มาแวะชมเราก็จะไปดูกันนิดนึงว่าทำไมมันถึงต้องนั่งรถบัสกันไปไม่รู้มันจะติดทะเลหรือเปล่าตามมาสรุปสุดท้ายเราก็ไม่ได้ขึ้นกันนะรถบัสเพราะว่าเราเห็นคนเดินเป็นแถวเลยแล้วก็ระยะทางก็ไม่ไกลเดินแค่10 กว่านาทีเราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเดี๋ยวเราก็จะไปถึงเมืองแล้วเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงใจกลางเมืองคามิกลีแล้วใช่ไหมตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงใจกลางเมืองคอนนิเกลียแล้วเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองที่เล็กที่สุดของชิงเควเทเรแล้วก็เป็นเมืองที่ไม่ติดทะเลเนาะถ้าจะให้แนะนำก็คือว่าเราควรจะมาเมืองนี้เป็นเมืองแรกเพราะว่าการไปต่อจากเมืองนี้ไปเมืองที่2เมืองที่3มันก็จะมีความว้าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว้าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอแนะนำเป็นแบบนั้นดีกว่านะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเดินจากเมืองคอนนิเกลียไปเวนัสซาแล้วนะก็เป็นระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตรใน Google บอกว่าเดินประมาณ56 นาทีแต่ว่านักเดินอย่างเราคงจะใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงละมั้งไปเราไปดูกันว่าเส้นทางจะสวยงามขนาดไหนไม่มาเดินเทรลไม่ได้เห็นนะวิวเนี้ยก็ตอนนี้เราว่าน่าจะเดินมาได้สักกิโลนึงถึงไหมครึ่งกิโลยังมีระยะทางต้องเดินอีก 2.5 กิโลเมตรก็ตอนนี้เป็นจุดพักแรกที่เรารู้สึกว่ามันมีวิวที่สวยถ้ามีวิวที่สวยกว่านี้อีกเราก็จะถ่ายมาเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะจ๊ะก็ตอนนี้เราก็เดินมาได้เกินครึ่งทางแล้วล่ะเราว่าแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆระหว่างทางไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่คิดว่าน่าจะชื่อว่าเพรโวเพราะมันมีชื่ออยู่ตรงนี้เนาะก็หมู่บ้านนี้ก็น่ารักดีเราก็เลยหยุดพักเติมพลังแล้วก็อาศัยความร่มเงาทำให้ร่างกายแห้งหน่อยจะได้เดินต่อในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายแล้วนั่นก็คือเมืองเวนัสซานั่นเองเหนื่อยไหมก็เหนื่อยทีเดียวปวดขาแล้วก็แดดร้อนแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าได้อาบแดดเป็นตัวสนุกดีถ้าเกิดว่าเคยมาเที่ยวชิงเควเทเรแล้วใช้ขับรถก็แล้วหรือว่าใช้รถไฟก็แล้วก็ขอแนะนำให้ใช้การเดินเท้าด้วยการเดินเทรลถ้ายังไม่เคยก็จะได้เคยซะเคยยังถึงแล้วจริงๆเวนัสซาและแล้วเราก็มาถึงเมืองที่3กันแล้วของวันนี้เมืองนี้ก็คือเวนัสซานั่นเองตอนนี้เราก็เทรคขึ้นมาบนเทือกเขาที่อยู่สูงขึ้นมานิดนึงจะได้ถ่ายเห็นวิวชัดๆ
เดินขึ้นมาไม่นานหรอกแต่ก็เหนื่อยเอาการอยู่เพราะว่าอากาศมันก็ค่อนข้างร้อน เมืองนี้ก็จะมีชายหาดเล็กๆอยู่ด้วยซึ่งมีคนมาปูผ้ามาอาบแดดกันอยู่ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมืองเป็นอะไรที่ typical ของ Cinque Terre ก็คือว่าบ้านก็จะมีสีสันสดใสแล้วก็จะเป็นตรอกซอกซอยเล็กๆเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตตอนนี้เราก็เติมพลังกันด้วยอาหารทะเลทอดแต่มีความลับคือว่าก่อนหน้านี้ก็กินไอติมมาแล้วคนละ2 ลูก วันนี้ดีแตกไม่มีผลไม้แต่ไม่เป็นไรเราเดินกันมาเยอะเลยวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันต่อด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องการพลังตอนนี้เราอยู่ที่เวนัสซาแล้วเราก็อยู่ในอ่าวเล็กๆซึ่งปกติแล้วชาวประมงเขาก็มาใช้จอดเรือกันแต่ตอนนี้เป็นหน้าร้อนทุกคนก็ลงมาเล่นน้ำกันใหญ่เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะว่าการรถไฟของอิตาลีเกิดการประท้วงทำให้รถไฟแคนเซิลหมดเลยตอนนี้เราก็เลยต้องคิดหาทางว่าจะเดินทางต่อไปหรือว่าจะเดินทางกลับยังไงดีเมื่อกี้ถามล่ามหรือว่าทัวร์ไกด์ที่พูดภาษาอังกฤษได้คนอิตาลีเขาบอกว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุที่เมืองลาสเปเซียแล้วก็มีคนเสียชีวิตรถไฟก็เลยหยุดวิ่งชั่วคราวไปก่อนแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีรถไฟวิ่งอีกทีเมื่อไหร่คนก็รอกันเต็มชานชาลาจากที่เรารอรถไฟที่มาช้าไป1 ขบวนเพราะว่าเกิดเหตุร้ายๆขึ้นก็ขอให้ผู้ประสบเคราะห์ได้ไปในสู่ภพที่ดีเราก็มาถึงเมืองสุดท้ายของวันนี้ซึ่งเป็นเมืองที่ชื่อว่ามอนเตโรโซแล้วก็เป็นเมืองที่5ของชิงเกเทเร่ของทริปนี้ด้วยเมืองนี้เป็นเมืองที่มีหาดค่อนข้างเหมือนชายหาดปกติทั่วไปไม่ใช่เป็นแค่แบบเวิร์กเล็กๆสำหรับให้จอดเรือของชาวประมงแต่ปรากฏว่ามีเต็นท์ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรล่ะร่มกันแดดแล้วก็เตียงอาบแดดซึ่งเอาวางเอาไว้ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของที่บอกว่าเราจะต้องเสียเงินเพื่อที่จะใช้มันส่วนที่เป็นพับลิกหรือว่าหาดที่ใช้ได้โดยไม่ต้องเสียตังค์มันก็จะมีอยู่เล็กนิดเดียวแต่เราก็หาที่แล้วก็สามารถเอาผ้าปูจองเป็นที่ของเราจนได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปเล่นน้ำกันเช้าเกือบพลาดของดีเพราะว่าเมืองนี้เห็นชายหาดสวยๆแบบเมื่อกี้นะแต่จะบอกว่าในเมืองเราว่าในเมืองของเมืองมอนเตเรซ่าเนี่ยสวยที่สุดเลยในบรรดา5 หมู่บ้านไม่เชื่อลองดูเรากลับมามอนเตโรโซเป็นครั้งที่2ของทริปนี้หลังจากนั่งรถไฟผิดอีกแล้วก็วันนี้คลื่นลมสงบมากกว่าเมื่อวานมากแล้วก็น้ำก็เลยใสแจ๋วมากทำให้รู้สึกตอนนี้อยากลงเล่นน้ำสุดๆไปเลยสถานีต้นทางเลยบ้านโต
ที่เป็นเมืองที่พักหลักของการท่องเที่ยวของเราในครั้งนี้ในชิงควเทเร่นะเมืองนี้ก็มีข้อดีก็คือว่ามันไม่ได้อยู่ในเมืองทั้ง5เมืองของชิงควเทเร่เพราะฉะนั้นอาหารการกินแล้วก็ค่าที่พักมันก็จะราคาย่อมเยาวกว่าเมืองทั้ง5แล้วก็การเดินทางจากเมืองนี้เนี่ยสามารถเดินทางไปทั้ง5เมืองได้ด้วยการใช้รถไฟซึ่งสะดวกมากๆเลยขอแนะนำว่าสะดวกกว่าการใช้รถยนต์แน่นอนหรือถ้าใครที่ชอบการออกกำลังกายหรือการเดินเทรคกิ้งสามารถเดินจากเมืองหนึ่งไปถึงอีกเมืองหนึ่งได้ใช้เวลา2ชั่วโมงบ้างชั่วโมงครึ่งบ้างก็แล้วแต่ขอให้สนุกกับการเดินทางมาชิงควเทเร่นะจะได้เคยเหมือนกัน